ถ้าต้องการให้เป็นประเด็นก็ต้องยั่วให้ประท้วง เพราะวันนี้สภาเองไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวก็ถูกตั้งคำถามถึงเรื่องประสิทธิผลของระบบรัฐสภาว่าตกลงแล้วเนี่ยระบบรัฐสภาประเทศไทยยังคงเป็นพื้นที่ในการที่จะให้เกิดการแก้ปัญหาพื้นที่ในการที่จะสะท้อนความเป็นตัวแทนของประชาชนพื้นที่ที่จะทำให้เกิดการมีส่วนร่วมหรือการแก้ปัญหาของประชาชนได้แท้จริงหรือไม่คือณวันนี้เนี่ยสิ่งที่สังคมเฝ้ารออยู่เนี่ยก็คือว่ากต.จะพิจารณาอย่างไรนะครับซึ่งก็มีได้3แนวทางนะครับคืออยากฟังมุมมองของพี่ตู่จตุพรหน่อยครับว่าการใช้คำว่าชั่วๆเร็วๆกับนักการเมืองในการอภิปรายในสภาเนี่ยมันแรงถึงขนาดต้องถอนคำพูดเลยไหมครับคือตามปกติเนี่ยนะครับคือประธานสามารถสั่งได้หรือแม้กระทั่งสสด้วยกันยกขึ้นมาประท้วงแล้วก็ให้ถอนคำพูดแต่ว่าแทคติกทางการเมืองนั้นเนี่ยนะครับถ้ากรณีถูกสั่งถอนเนี่ยถ้ามือเขาเก่าซึ่งไอก็เริ่มเก่าแล้วเนี่ยเขาก็ใช้การทำซ้ำว่าให้ถอนว่ายังไงคำเนี้ยแล้วก็พูดซ้ำกันอีกรอบคำนี้มันก็กลายเป็นคำที่เป็นปัญหาขึ้นมาเห็นไหมคือในทางการเมืองนั้นเนี่ยครับบางเรื่องให้ปล่อยลื่นไหลกันไปเลยก็มันก็จะไม่เกิดเรื่องผมเคยอภิปรายในฐานะพรรคฝ่ายค้านหรือแม้กระทั่งรัฐบาลก็ตามถ้าต้องการให้เป็นประเด็นก็ต้องยั่วให้ประท้วงนะครับก็คือหมายความว่าก็พอไปตะครุบพัวเนี่ยนะครับไอ้เรื่องที่คนสนใจน้อยมันก็จะกลายเป็นเรื่องสนใจหลักเห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้แท็กติกเนี่ยนะครับในมืออภิปรายต่างๆไม่นะคุณไอ้แกก็เรียกเห็นไหมพวกที่จะต้องเสนอหน้ามาอะไรมาเห็นไหมเพราะว่าแกก็ต้องยั่วแกก็ต้องเรียกเหมือนกันคือมันจะเป็นประเด็นใหญ่ไม่ได้ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่เข้าไปตะครุบพอตะครุบมันก็เป็นประเด็นขึ้นมาก็เป็นแท็กติกนี่นะครับของสภาเป็นเรื่องปกตินะครับส่วนเรื่องคำว่าชั่วคำว่าเลวก็ใช้กันเป็นปกติก็อยู่ที่ว่านี่นะครับว่าณขณะนั้นประธานสภาจะทำหน้าที่และจะใช้ดุลพินิจอย่างไรซึ่งความเป็นจริงผมเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นใครเนี่ยก็ไม่มีเหตุจำเป็นนะครับแต่ว่าพอไปติดกับพูดง่ายๆว่ารองประธานทำหน้าที่ประธานไปติดกับคุณไอซ์เข้าเห็นไหมคุณไอซ์ก็ทำซ้ำประเด็นนี้ก็เป็นคำใหญ่ทั้งที่พูดลื่นไหลไปใครก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับทั้งฝั่งรัฐบาลเองก็เข้มข้นไม่แพ้กันนะครับในการประชุมเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับท่ามกลางกระแสการคัดค้านอย่างหนักจากฝ่ายค้านเหมือนกันนะครับคือคุณจุติไกรฤกษ์ครับสสพิษณุโลกพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ลุกขึ้นอภิปรายสนับสนุนพรก.ฉบับนี้อย่างสุดตัวนะครับโดยบอกว่าประเทศเนี่ยกำลังเผชิญกับวิกฤตความจำเป็นพร้อมกับเปิดชื่ออดีตนายกและนายกปัจจุบันอย่างคุณอนุทินชาญวีรกูลรวมถึงทีมครม.เศรษฐกิจชุดนี้ทั้งคุณเอกนิติคุณสุภจีคุณศรีศักดิ์โดยยกย่องนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณที่นายกอนุทินและทีมคณะรัฐมนตรีชุดนี้เนี่ยได้เข้ามาถูกที่ถูกเวลาเพื่อกู้วิกฤตชาติไปฟังเสียงกันก่อนนะครับเรียนว่าให้กำลังใจท่านนายกรัฐมนตรีให้กำลังใจท่านเอกนิติว่าตัดสินใจยุทธศาสตร์เชิงรุกเดินมาถูกทางแล้วครับที่ประมาณการว่าวิกฤตสงครามที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจยังไม่จบสิ่งที่ต้องบันทึกไว้ในสภานี้ก็คือนายกรัฐมนตรีในอดีตที่รักษาประเทศไทยไว้ให้รอดคนไทยให้รอดท่านชวนหลีกภัยท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและท่านอนุทินผมย้ำนะครับว่าประเทศไทยเป็นหนี้บุญคุณท่านชวนท่านธารินท่านสุภชัยพานิชภักดิ์เป็นหนี้บุญคุณท่านอภิสิทธิ์ท่านกรณ์จาติกวณิชเป็นหนี้บุญคุณท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหนี้บุญคุณท่านอาคมเต็มพิทยาภัยศิษฐ์และวันนี้เราก็เป็นหนี้บุญคุณของท่านอนุทินท่านเอกนิติสุภจีศรีหศักดิ์อย่างน้อยทั้ง3คนไม่ใช่นักการเมืองแต่มาถูกที่ถูกเวลาในขณะที่ประเทศไทยนั้นมีปัญหาแล้วจะใช้หนี้บุญคุณนี้ยังไงดีครับอาจารย์ คือต้องบอกอย่างนี้ครับอันนี้มันก็เป็นสิ่งของการพิปรายของฝ่ายรัฐบาลนะเขาก็ต้องอวยอยู่แล้วนะก็เป็นเรื่องปกติแล้วครับนะโดยเฉพาะยิ่งวันนี้เนี่ยบทบาทของ3แม่ครัวดูจะเงียบไปนะเพราะนั้นเนี่ยก็เลยมีการพูดถึง3แม่ครัวไงนะว่าท่านเป็นคนนอกเสียสละเข้ามาอะไรต่างแต่ลืมนะครับว่าการทำงานทางการเมืองหรือว่าการดำรงตำแหน่งสาธารณะเนี่ยมันเป็นเรื่องของการอาสานะแล้วก็เป็นเรื่องการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะครับใช่ไหมครับนะอันนี้ก็คือสิ่งที่คือจะอวยอะไรกันในสภาเนี่ยในฐานะรัฐบาลเนี่ย
ก็มีลิมิตซะหน่อย คนดูเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็ตามทันนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าก็เบาๆหน่อยนะครับอวยนอกสภาก็ไม่เป็นไรแล้วครับในสภาก็เบาๆหน่อยแล้วกันเอาเท่าที่จำเป็นเอาเท่าที่สิ่งที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในการที่จะพูดในการที่จะพิปรายในสภานะครับเพื่อให้มันกลายเป็นสภาที่เป็นพื้นที่ของประชาชนจริงๆเพราะวันนี้สภาเองไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวก็ถูกตั้งคำถามถึงเรื่องประสิทธิผลของระบบรัฐสภาว่าตกลงแล้วเนี่ยระบบรัฐสภาประเทศไทยยังคงเป็นพื้นที่ในการที่จะให้เกิดการแก้ปัญหาพื้นที่ในการที่จะสะท้อนความเป็นตัวแทนของประชาชนพื้นที่ที่จะทำให้เกิดการมีส่วนร่วมหรือการแก้ปัญหาของประชาชนได้แท้จริงหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผู้แทนราษฎรหรือสวต่างๆต้องตระหนักในสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับครับคือมันต้องรับใช้ประชาชนไม่ใช่เหรอครับ ผมนี่เคยรู้จักกันตั้งแต่เด็กคุณจุติแกกดดันอะไรให้ต้องอวยขนาดนี้อย่างนี้ที่แกเอ่ยชื่อกันมาเนี่ยตั้งแต่คุณชวนคุณอภิสิทธิ์พลเอกประยุทธ์แกเป็นครม.ร่วมคณะหมดเลยนะขาดแต่คุณอนุทินที่ว่ายังไม่ได้เข้ามาเป็นครม.คือหมายความว่าที่เอ่ยมาแต่ละคนที่ว่าในทุกยุคที่ว่านี้นะครับก็คุณจุติไกรฤกษ์เนี่ยนะครับก็เป็นครม.จะได้เข้าตาได้ทั้งสิ้น ก็อาจจะมองแบบขำขันว่าแล้วคุณอนุทินไม่คิดแบบ3 คนนู้นบ้างแต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับศิลปะในการอธิบายมันก็เป็นในบทบาทของแต่ละคนนะครับท่วงทำนองแบบนี้เราคนฟังทั่วไปอาจจะมีความรู้สึกว่ามันจะต้องตอบแทนอะไรกันถึงขนาดนั้นเชียวหรือแต่ว่าในทางการเมืองเขาไม่ได้พูดให้ประชาชนฟังเขาพูดให้คุณอนุทินฟังแต่เขาใช้สภาก็นี่ไงการเมืองโดยนะครับนักการเมืองเนี่ยนะครับที่เราเข้าใจว่าบางเรื่องไปพูดได้ยังไงนะครับก็เขาไม่ได้พูดให้เราฟังเราก็ฟังเราก็จะเข้าใจอีกอย่าง แต่เขาต้องการให้คนที่มีโอกาสแต่งตั้งนะครับครม.ใหม่นะครับจะได้ระดับตับฟังนะครับเพราะฉะนั้นนักการเมืองเวลาจะสื่อสารนั้นก็เขาจะวางเป้ากันไว้ที่ใครนะครับเสียงของประชาชนวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรก็ช่างแต่คนที่มีอำนาจในการแต่งตั้งเนี่ยนะครับเขาฟังแล้วเขาสบายใจ ดังนั้นเนี่ยนะครับนักการเมืองที่ประสบความสำเร็จจำนวนมากเหมือนกันเขาพูดต้องการให้คนที่ฟังนะครับและมีอำนาจที่จะดำเนินการนะครับมีอิทธิพลสูงเนี่ยนะครับมีความพึงพอใจนั่นคือประสบความสำเร็จส่วนชาวบ้านฟังจะขัดหูขัดตาก็ไม่เป็นไรหรอกแล้วจะปรับครม.แล้วเหรอครับไอ้นี่ไม่มีใครรู้ว่าหนึ่งเนี่ยถ้าเรื่องบัตรเลือกตั้งมันมีเหตุมันก็ไม่ทันปรับนะครับเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้าไม่มีการควบรวมพรรคนะครับสถานการณ์ก็ไม่น่ากังวลอะไรแต่ถ้าควบรวมพรรคเนี่ยผมว่าคุณอนุทินไม่นั่งรอเสียงนะครับและรวมกระทั่งเรื่องอื่นๆต่างๆณขณะนี้การเมืองต้องประเมินกันตอนต่อตอนนะครับวันต่อวันนะครับวันนี้ดูแข็งแรงเพราะว่าเพิ่งผ่านเมื่อวานมา285แต่ก็เป็นวันก็285เนี่ยมันก็ไม่ได้ผูกลากยาวกันไปนะครับเสียงงดออกเสียงเนี่ย52 เสียงเนี่ยไม่รู้ว่าเนี่ยนะครับมันจะดึงออกจากรัฐบาลมาบวกกับที่จุดพักนะครับถ้ามีการควบรวมกันนะครับและเดิน1 2 3 4อย่างนั้นการเมืองของประเทศไทยนั้นอะไรก็เกิดขึ้นมาได้ลองดูนี่ครับปรากฏการเลือกตั้งปี66เกิดเรื่องราวมากมายไม่ว่าปรากฏการณ์ของคุณเศรษฐานะครับพรรคเพื่อไทยข้ามขั้วมาปรากฏการณ์คุณนุ้งยิ่งปรากฏการณ์คุณอนุทินทุกเรื่องนี้นะครับแหวกนี่นะครับท่วงทำนองในการจัดตั้งรัฐบาลของโลกนี้ก็ว่าได้ครับประเทศไทยเรามีอะไรให้น่าสนใจกันอยู่เสมอครับมาที่อีกคู่นึงครับคุณไอติมกับคุณสุภชัยนะครับแล้วก็เรื่องของปมสำนวนหลุดนะครับสวนะครับจากกรณีที่เมื่อวานนี้คุณสุภชัยใจสมุทรสสแบบบัญชีรายชื่อและฝ่ายกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยแถลงข่าวตั้งคำถามถึงกรณีเอกสารของคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนคดีชุดที่26เนี่ยหลุดออกมาและก็ถูกนำมาเผยแพร่โดยไอติมและไอลอนะครับขณะที่วันนี้นะครับทางสวพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์ก็รับไม้ต่อจากคุณสุภชัยครับตั้งคำถามไปถึงไอติมและก็ไอลอนะครับถึงความถูกต้อง
และแหล่งที่มาของข้อมูลว่าเข้าข่ายผิดกฎหมาย PDPA หรือเปล่านะครับล่าสุดเนี่ยทางผู้สื่อข่าวได้หยิบยกเรื่องดังกล่าวไปถามคุณไอติมพริตวัชรศิลป์ สสพรรคประชาชนซึ่งไอติมก็เปิดเผยนะครับว่าตนเองเนี่ยไม่ได้เอาเอกสารไปโพสต์บนโซเชียลมีเดียหรือโชว์ในการให้สัมภาษณ์ที่ไหนพร้อมฝากถึงคุณสุภชัยและสวพิสิทธิ์นะครับว่าถ้าท่านสามารถช่วยเรียกร้องให้กกตส่งเอกสารกลับมาที่กรรมาธิการเกี่ยวกับการทำงานของอนุที่ 36เนี่ยก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยทั้งรัฐบาลและสวเนี่ยกำลังเดินเกมตั้งคำถามและหาที่มาของสำนวนที่ถูกปล่อยออกมานะครับมากกว่าที่จะคาดหวังการทำงานของกกตยังไงดีครับอาจารย์ยุทธพรคือณวันนี้เนี่ยสิ่งที่สังคมเฝ้ารออยู่เนี่ยก็คือว่ากต.จะพิจารณาอย่างไรนะครับซึ่งก็มีได้3แนวทางนะครับหนึ่งก็คือว่ายกคำร้องทั้งหมดนะครับสองก็คืออาจจะมีการยกคำร้องบางส่วนส่งคำร้องไปที่ศาลฎีกาบางส่วนและ3คือส่งคำร้องทั้งหมดนะซึ่งคณะอนุ2ชุดเนี่ยเผอิญว่ามีการวินิจฉัยออกมาที่สุดขั้วแตกต่างกันเลยชุดที่16บอกว่าให้ส่งไปทั้งหมดชุดที่36บอกให้ยกทั้งหมดนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่7เสือเนี่ยต้องพิจารณาและตัดสินแล้วล่ะครับแล้วมันยังมีเงื่อนไขอยู่ด้วยว่ากต.เองนั้นเนี่ยเคยส่งคำร้องตามมาตรา226ของรัฐธรรมนูญเนี่ยบวกกับมาตรา62ของกฎหมายว่าด้วยการเลือกสวเนี่ยนะครับไปสู่ศาลฎีกาและศาลก็มีคำพิพากษาแล้วด้วยนะในตอนนั้นเนี่ยเป็นการแลกคอนแทคกันนะโดยไม่ได้มีเรื่องของการจ่ายเงินจ่ายทองอะไรกันด้วยนะฮะแต่สุดท้ายศาลก็บอกอย่างนี้ก็ผิดนะครับเพราะนั้นอันนี้คือเงื่อนไขว่าแล้วถ้ากต.ไม่ส่งจะมีคำอธิบายอย่างไรนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะออกในทางที่1หรือในทางที่2มากกว่าคืออาจจะเรียกว่ายกทั้งหมดหรือไม่ก็มีการยกบางส่วนแล้วก็ส่งบางส่วนนะครับส่วนจะบอกว่าส่งทั้ง229คนเนี่ยอันนี้คงจะยากนะเพราะว่าถ้าส่งกต.เขาส่งนานละนะครับเพราะว่ามีทั้งคำวินิจฉัยของคณะอนุที่สนับสนุนอยู่แล้วคือคณะ26นะแต่คณะ36ไม่ได้บอกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแบบนี้เนี่ยท้ายสุดมันก็พอคาดเดาได้เลยครับว่าไม่ออกในทางที่ยกหมดก็ออกในทางที่บอกว่ายกบางส่วนส่งบางส่วนนะครับแต่น้ำหนักน่าจะไปทางยกหมดเป็นไปได้มากกว่าครับ